คือไม่ชอบเลยเวลาที่คนบางคนเนี่ยมันคิดว่าตัวเองแบบแน่มากมาจากไหนแล้วชอบมาว่าคนอื่นและที่แย่ที่สุดก็คือเวลาที่ต้องมาเผชิญหน้ากันเนี่ยเขาก็จะชอบพูดเหมือนกันว่าฉันดีกว่าเธอฉันเก่งกว่าเธอฉันเหนือกว่าเธอทุกอย่างเธอไม่มีวันที่จะเทียบฉันได้เมื่อกี้อยากจะด่ากลับไปมากๆเลยว่า get over yourselfแน่เชื่อนะคะว่าไม่มีใครชอบคนที่หลงตัวเองใช่ไหมคะยิ่งคนคนนั้นเนี่ยชอบมาด่าเรามาว่าเรามาทับถมเราหรือทำให้เรารู้สึกแย่นะคะแน่นอนค่ะว่าเราจะไม่มีทางคบคนนี้เป็นเพื่อนอย่างแน่นอนค่ะซึ่งฝรั่งเขาจะใช้ประโยคนึงค่ะเพื่อที่จะด่าคนเหล่านี้ให้อยู่หมัดเลยนั่นก็คือประโยคที่ว่า get over yourself get over yourself แล้วประโยคนี้แปลว่าอะไรเพราะคำว่า get over ก็คือตัดใจหรือว่าทำใจใช่ไหมคะอย่างเช่นประโยคที่ว่า I can't get over you ก็คือฉันยังตัดใจจากคุณไม่ได้ค่ะกลับไปที่ประโยคแรกก็คือ get over yourself ในเซนนี้นะคะมันจะแปลว่าอย่าหลงตัวเองนั่นเองค่ะซึ่งเรามักจะใช้เวลาด่าคนที่แบบชอบหลงตัวเองแล้วชอบมาว่าคนอื่นค่ะหรืออีกประโยคนึงที่เราสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะนั่นก็คือประโยคที่ว่า don't flatter yourself ก็คืออย่าหลงตัวเองหรืออย่าสำคัญตนเองผิดค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย